สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับคลิปนันุยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นขวดน้ำนะครับขวดพลาสติก 1.5 ลิตรนะครับผมเป็นขวดที่เราไม่ได้ใช้แล้วครับทีนี้จะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับดีกว่าทิ้งไปนะครับผมช่วยกันคนละไม้คนละมือครับลดปริมาณขยะของโลกเราได้นะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับผมจากขวดพลาสติกขวด 1.5 ลิตรครับผม